Channel นะคะวันนี้เค้กจะมารีวิวสกุชชี่โดนัททั้งหมดเลยนะคะก็มีไม่มาก4 ชิ้นเองนะคะ2 ชิ้นนี้เหมือนกันเลยไซส์มีเดียมนะคะง่ายก็นี่เลยกับมินิแพ็กเกจเราเอาแพ็กเกจขนมแล้วก็สติกเกอร์ของแอปเปิลแล้วก็เป็นพวงกุญแจของโจ๊กมาใส่ช่างเป็นอะไรที่ผสมผสานกันได้ดีมากน่ารักแล้วก็มีเดียมโดนัทนะนุ่มสโลนิดนึงแต่เค้กว่าความสโลมันตามที่ต้องการอ่ะแล้วก็นี่นะมินินุ่มสโลแต่เปลี่ยนแพ็กเกจเลยนะเพราะบีบแบบนี้มันจะบีบไม่สะใจถ้าแบบนี้บีบอย่างนี้มันจะดูมันบีบดูเนื้อได้ง่ายมากแล้วก็แท็กนะคะโดนัทมินิแท็กอันนี้นะคะโอเคนะคะค่ะเค้กจะมาทำการ vs กันนะคะค่ะอย่างแรกนะคะมินิ vs มินินะคะนี่ชิ้นไหนนุ่มกว่ากันนะคะชิ้นนี้ค่ะเค้กขอตั้งชื่อตัวนี้ว่าราดซอสนะคะพวกนี้ก็คิตตี้นะคะชิ้นนี้ชนะไป1 แต้มจะเอามินิ vs กันก่อนนะแล้วก็ต่อไปชิ้นไหนน่ารักเลือกเป็นตัวนี้ต่อไปก็ได้คิตตี้1 แต้มนะคะต่อไปนะคะกลิ่นของสกุชชี่มินินะคะกลิ่นนะคะเค้กเลือกเป็นตัวนี้นะเนี่ยคือมันกลิ่นหอมมากอะหอมช็อกโกแลตนะคะสโลว์แล้ว2 ชิ้นนี้ชิ้นไหนนุ่มกว่าชิ้นไหนสโลว์กว่ากันนะคะเดี๋ยวบีบดูเลยเรียกว่ามันน่าจะเท่ากันเลยเนาะแล้วนะสต็อปนะคะเค้กไปบีบดูแล้วนะคะตัวนี้สโลว์กว่านะราดซอสสโลว์กว่าโอเคค่ะราดซอสชนะค่ะต่อไปนะคะอย่างนี้นะคะ2 อันนี้คิตตี้กับราดซอสชิ้นไหนนุ่มกว่ากันเค้กเลือกเป็นนี่นุ่มนะคะนุ่มแต่มันก็แข็งอยู่นะแต่นี่มันจะดูแข็งกว่านะแต่ว่าไม่ถึงกับแข็งนะ2 ตัวนี้แต่มันแข็งกว่ากันราดซอส1 แต้มชิ้นไหนน่ารักตัวนี้อยู่แล้วคิตตี้น่ารักนะคะเพราะมันมีโบคลิป4 นาทีแล้ว4 นาทีแล้วต่อไปนะคะเรื่องความสโลว์เปล่าสโลว์เนาะช่างมาเถอะไม่ต้องเลือกเลยแป๊บหนึ่งนะคะค่ะไปบีบดูแล้วนะคะเท่ากันค่ะต่อไปนะคะโอเคนี้แหละนะคะสรุปนะคะ2 ชิ้นนี้เสมอกัน2 ชิ้นนี้ราดซอสชนะค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ